เรื่องมันมีอยู่ว่าผมได้เคยอ่านรีวิวปืนกระบอกนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยตอนสมัยที่ยังเป็นหน้าสั้นอยู่หน้าสั้นท่อยาวตอนนั้นกล้องไม่โฟกัสแล้วผมก็ไม่ได้แก้เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงใหม่แล้วคลิปเก่าผมก็จะลบทิ้งนะครับผมเก็บไว้เป็น private เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับไอ้กระบอกนี้มา2 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ฟังแล้วก็มารีวิวคร่าวๆให้ฟังครับว่าผมทำอะไรกับมันไปบ้างโอเคครับผม CM16 GNG รีวิวโอเคครับเริ่มต้นจากตัวปืนก่อนตัวปืนก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นปืนระบบไฟฟ้าทั่วไปที่ผลิตโดยบริษัท GNG ไต้หวันตอนนี้มันมีดียังไงก็คือ1มันเริ่มราคาเริ่มต้นมันถือว่าถูกเมื่อเทียบกับตัวอื่นอย่างน้อยก็ในปีที่แล้วนะครับเพราะตอนนี้สเปคหน้าอาร์มตีตลาดเข้ามาแบบตูมคนถ้าจะส่วนมากที่แบบเริ่มเล่นใหม่ๆเขาก็จะเทไปหาสเปคหน้าอาร์มแล้วจากตอนแรกที่ว่า GNG ตัวนี้เคยเป็นหนึ่งในปืนเริ่มต้นที่หลายๆคนมองไว้ด้วยความที่ว่าGNG ขึ้นชื่อเรื่องทนอยู่แล้วก็ความซิ่งแต่งซิ่งความสวยโพลิเมอร์น้ำหนักเบาแล้วก็แถม ETU เป็นMOSFET built-in ของ GNG มาจากโรงงานที่ใช้งานได้เสถียรมากผมใช้มา2 ปียังไม่หลอนยังไม่ช็อตครับผมก็ถือว่าสมัยนั้นสำหรับปีที่แล้วก็ยังถือว่าใหม่แล้วก็ดีสมัยนี้ยังดีอยู่ไหมก็ดีแต่ว่าสเปคหน้าอาร์มตอนนี้มันให้ออปชันที่ครบกว่าจบกว่ามาจากโรงงานครับผมแต่ก็แล้วแต่คนนะครับผมส่วนตัวผมก็ยังใช้นี่อยู่ผมยังไม่มีตังค์ซื้อใหม่ก็คิดว่าจะจบไปแค่นี้แล้วก็เอาเงินไปทำอย่างอื่นประมาณนั้น แซวเล่นเสียเวลาโอเคครับผมตัวปืนก็เป็นปืนระบบไฟฟ้ามี ETU ในตัวก็เดิมมันจะเป็นหน้าสั้นนะครับผมเป็น8 นิ้วโพลิเมอร์ทั้งกระบอกครับผมตอนนี้ผมทำใหม่ผมทำอะไรไปบ้างเริ่มต้นจากตัวปืนก่อนคือผมส่งอัปเกรดใหม่ยกชุดเปลี่ยนชุดลมใหม่เปลี่ยนเฟืองใหม่หมดเลยเฟืองที่ใช้ตอนนี้สเปคเป็น 16-1 สูบ 14 ฟันสปริงเบอร์120ถ้าผมจำไม่ผิดชุดยางฮอปเป็นยางฮอปโปรท่อ8 Air Soft ยาว 407 ครับผมแล้วก็เรือนยังเป็นเรือนฮอปเดิมลูกสูบใช้เป็นลูกสูบน่าจะหยดน้ำนะผมไม่ได้แกะออกมาเช็คสักพักละผมไม่ได้ใช้นานก็ลูกสูบหยดน้ำนะครับผมกระบอกนี้คอสตอมทั้งกระบอกโดยลันเซ็ตนะผมเป็นชุดภายในส่วนภายนอกผมซื้ออะไหล่มานั่งหาใส่เอาเองภายในก็ประมาณนั้นครับผมสามารถรีดเรทได้อยู่ที่ประมาณ30 บอลมอเตอร์เดิมเฟือง 16-1 แล้วก็มีเปลี่ยนไกปืนเป็นไกของแม็กเพื่อหน้าสัมผัสที่ดีขึ้นแล้วมันจะดูแลรักษาหน้าคอนแทคมากกว่าช่างก็แนะนำมาผมลองใช้ดูมันก็สวยจริงๆดีจริงๆปรับระยะได้ด้วยครับผมตัวปืนเดิมๆก็จะประมาณนี้นะครับความแรงที่ทำไว้มันรีดได้อยู่ที่ประมาณ399ไม่เกิน400ไม่เกินไม่มากกว่านี้ครับผมความแรงจะอยู่ที่ประมาณนั้นแล้วมันจะคงที่ตลอดชุดลมของค่ายนี้สำนักนี้เขาทำมาดีมากครับอันนี้เขาไม่ได้จ่ายครับผมจ่ายเองแต่ของเขาดีจริงขอมาขายของให้เขาหน่อยประมาณนี้ครับผมตัวปืนนอกนั้นก็ยังเป็นเดิมๆชุดบอดี้ก็จะเป็นบอดี้เดิมครับมีเปลี่ยนตัวสลักหน้าหลังก็เปลี่ยนเป็น CNC ยิงลายแม็กคูงานเกรดลันเซ็ตเหมือนกันส่วนตัวปรับโหมดมันจะค่อนข้างมีปัญหาครับถ้าเราไม่ได้ใช้ปรับโหมดเดิมเหมือน GNG ด้วยความที่ว่าเกียร์บ็อกซ์มันจะหนาของปืนปกติทางที่ดีก็คือปาดครับซื้อปรับโหมดมาต้องปาดตัวแผ่นปรับโหมดก่อนถึงค่อยเอามาใส่เข้าไปแล้วต้องล็อกเกลียวให้ดีๆเพื่อที่ว่ามันจะน็อตไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้ไม่คลายซึ่งผมเจอหลายรอบแล้วตอนนั้นผมปวดหัวส่งช่างจบตอนนี้กลับมาก็ประมาณนี้ครับใช้งานปกติผมก็เล่นแต่เซมิแหละครับก็ไม่ได้ออโต้อะไรส่วนปลดแม็กก็เดิมๆมาตัวนี้เป็นบอดี้เหลี่ยมมันจะให้เป็นปลดแม็ก2 ฝั่งจากโรงงานนะครับผมแต่อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นปลดแม็ก CNC นะครับปลดแม็กซิ่งไปประมูลได้มาก็เลยเอามาใส่มันก็จะประมาณนี้แผ่นคัดปอกก็เป็นแผ่นคัดปอก CNC ตัวปั๊มโบเอาไว้กดเล่นก็เป็น CNC เหมือนกันนะครับผมสลัก2 ข้างที่ผมแจ้งไว้ยิงลายแม็กพูแล้วก็มีสติ๊กเกอร์สำนักหน่อยครับสำนักลันเซ็ตนะครับผมประเทศไทยสำนักนี้เขาดังจริงประมาณนั้นนะคันล้างก็เป็นคันล้างแต่ง2 ด้านสวยๆแต่ตอนที่4มาเริ่มซีดแล้วผมเอาไปออกแบบมากไปหน่อยส่วนชุดท้ายก็เปลี่ยนแกนตอนแรกผมปาดใส่ดอกท้ายผมไม่ชอบก็เลยไปซื้อไอ้ตัวนี้มาใส่เป็นตัวแหวนรองไอ้ตัวแกนพันท้ายที่สามารถต่อเข้ากับหูกวินได้เผื่อบางทีในกรณีที่ผมต้องการจะเอาให้ใส่สะพายครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าท้ายมันปาดไปแล้วใส่ท้ายไปเลยมันจะชอบแบบบิดไปบิดมาได้ก็เลยเอาวันนี้มาใส่ก่อนชั้นนึงแล้วก็ตามด้วยไอ้นี่แล้วก็ตัวล็อกท้าย2 ตัวแล้วก็สีแดงประมาณนี้ครับสีมันเริ่มซีดแล้วแหละมันอยู่กับผมมาปีกว่า2 ปีจะ2 ปีละสีมันก็จะซีดๆหน่อยส่วนตัวพันท้ายตอนนี้ผมใส่เป็นท้ายแม็กพูสีทรายนะครับผมจะสลับใช้กับท้าย PTS ครับผมแต่ตอนนี้มันจะมีปัญหาที่ว่าแบตเตอรี่ที่ผมมีใช้อยู่มันจะยาวก็เลยต้องใส่ตัวนี้ไปก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันจะยัดแบตไม่ลงครับผมมอเตอร์ก็ยังเป็นเดิมๆตูดส้ม GNG ครับแรงๆจากโรงงานครับซิ่งๆไม่ต้องเปลี่ยนมันก็เละ
มันก็แรงแล้วแรงบิดสูงมากต่อไปเป็นชุดหน้านะครับผมตามที่ได้แจ้งไว้ตัวปืนกระบอกนี้จะเป็นชุดท่อ 407 ของเอ Airsoft นะครับผมแล้วก็ยางโพมิเทียสเดือนออฟเดิมครับผมแล้วก็ท่อนอกยาว10ประมาณ13นิ้วหรือ14นิ้วน่าจะ13นิ้วแหละครับแล้วก็ใส่ชุดหน้าเป็น13นิ้วชุดหน้าจิเซลตัวกระบอกนี้ด้วยความที่ผมแต่งตามคาร์บายไรเฟิลมาร์ค 2จาก GTA ออนไลน์ครับผมมันก็เลยมาจบที่ชุดหน้าตัวนี้แต่สีดำตอนนั้นผมหาซื้อไม่ได้เห็นสีทรายมันสวยก็เลยซื้อมาเลยซื้อมาใส่ครับผมมีแฮนด์สต็อปเปอร์อันนึงติดไว้สวยๆหลักๆภายนอกปืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับแมกกาซีนก็ G&G มันไม่ค่อยเลือกแม็กครับหรือมันเลือกแต่ว่าแม็กที่ผมมีมันไม่เลือกก็ไม่รู้แต่ถ้าใช้กับแม็กปั่นทั่วไปมันจะสามารถใช้ได้หมดนะครับผมอันนี้ผมใช้เป็นแม็ก G&G ที่ผมเจอมาจากตลาดมืดในราคา100 บาทก็ยังใช้ได้แต่จริงๆ M4 มันใช้กับแมกกาซีนได้ค่อนข้างจะทุกอย่างมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเลือกแม็กเหมือนของพวก 416 ครับก็ไม่ต้องเอามาเป็นแบบปัจจัยหลักในการตัดสินใจเลือกซื้อปืนหรอกครับโอ้ผมพูดอะไรวะเนี่ย6 นาทีโอเคสุดท้ายสำหรับปืนกระบอกนี้ก็คือสโคปผมติดเป็นสโคปเลียงไว Discovery VT-1 ครับผมได้จากร้านคุณนุชในราคา1,000 กว่าบาทก็ใช้ได้แหละครับผมสู้ราคา Vector Optic ไม่ไหวแล้วก็ติดการแตกไว้เผื่อบางทีมีคนยิงโดนนะครับผมปึ๊กสโคปมันจะได้ไม่แตกสโคปแทงต้องรักษายังชีพนิดนึงโอเคครับผมตัวนี้ก็สรุปคร่าวๆที่ทำไปก็จบอยู่ประมาณที่ 12,000 ปืนเริ่มต้นที่ 6,000 ค่าแต่งโดนไปประมาณ 5,000 กว่าบาทเปลี่ยนชุดลมใหม่ชุดเฟืองอะไรพวกนี้ตอนนี้อยู่ได้อีกยาวๆครับและช่างคนนี้มีบริการเซอร์วิสฟรีทุกกระสุน5 ถุงหรือประมาณ 10,000 นะสามารถส่งไปเซอร์วิสได้ฟรีจ่ายแค่ค่าส่งกลับประมาณนั้นครับผมคุณภาพระดับนี้ผมยกให้เลยครับสำนักรันเซ็ตอันดับ 1ในใจผมเลยถ้าเรื่องการแต่งบีบีกันนะครับผมไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องการโดนยำแน่นอนเพราะช่างคนนี้เขาไม่รู้เขาจะยำปืนลูกค้าไปเพื่อดิสเครดิตตัวเองทำไมก็ตัดปัญหาเรื่องการโดนยำได้ช่างถ้าให้ผมแนะนำคนนี้เลยครับเจ็บจบแน่นอนแต่จบจริงๆตราบใดที่เรายังไม่มีกิเลสมาครอบงำมันก็จบยิงนิ่งๆนิ่มๆใช้งานได้เรื่อยๆครับผมก็โดยสรุป G&G ตัวนี้อยู่กับผมมา2 ปีก็เบื่อหน้าเหมือนกันแต่ว่ามันก็ดีอ่ะมันอยู่กับผมมานานมันก็มีความทรงจำทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วยแต่ก็โดยรวมผมก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจกับที่ผมทำไปแล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกรูปลักษณ์ภายในสเปคแล้วก็ถ้าจะทุกอย่างที่โรงงานเขาให้มาตั้งแต่แรกนะครับผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมได้เห็นผมว่ามันก็ดูลงตัวดีนะแล้วไปมามันก็แบบเปลี่ยนชุดหน้าบ้างเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วสุดท้ายมันก็มาจบที่สเปคนี้ครับแล้วผมคิดว่าจะไม่เปลี่ยนละผมเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าสเปคนี้ยิงง่ายใช้งานง่ายครับผมสำหรับใครที่ดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมก็สามารถใช้ตัวนี้เป็นแนวทางได้ถ้าคุณต้องการที่จะขึ้นปืนหรือต้องการจะแต่งปืนสามารถใช้เป็นแนวทางได้ตามสบายนะครับผมเพราะตัวนี้ผมก็ไปก๊อปดีไซน์ GTA ออนไลน์มาเหมือนกันโอเคครับผมสำหรับ G&G CM16 ตัวนี้ผมขอไปทดสอบยิงแล้วกันนะครับเพราะว่าความแรงผมจำได้แล้วก็เรท30 บอลผมก็ยังจำได้อยู่จากช่างที่เขาเทสให้กล่าวโดยสรุปก็ตามนั้นสำหรับรีวิว Overview G&G CM16 ตัวที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับขอบคุณมากที่ติดตามช่องผมนะครับผมช่วงนี้จะพยายามลงคลิปให้มันมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมจะเวลาไปตัดต่อขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ